น้อยเข้าสู่วัยเรียนการฝึกให้รับประทานอาหารหลากหลายเป็นสิ่งที่สำคัญโดยเฉพาะผักเด็กวัยนี้จะเลือกทานและมีความขี้เบื่อคุณพ่อคุณแม่ลองดัดแปลงเมนูผักให้หนูน้อยได้ลองรสชาติใหม่ๆดูบ้างนะคะวันนี้มีเมนูไก่โจรสลัดมาฝากค่ะผสมเนื้อไก่ต้มแครอทข้าวโพดถั่วลันเตามะเขือเทศและโยเกิร์ตให้เข้ากันนี้ก็พร้อมเสิร์ฟเมนูสลัดสำหรับลูกน้อยแล้วล่ะค่ะติดตามเมนูอาหารสำหรับลูกน้อยทุกช่วงวัยได้ใน Moms Cooking กด Subscribe Kids Kitchen แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตคลิปของเรานะคะ